ผู้ชมครับยังต้องติดตามกันต่อสำหรับประเด็นเรื่องสูตรการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อนะครับหรือว่า Party List ว่าคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่นะครับค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองค่ะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นเรื่องขอให้พิจารณาวินิจฉัยนะคะว่าหลักเกณฑ์และวิธีการที่วางไว้ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะและในวันที่ 24 เมษายนนี้ค่ะศาลก็จะมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งติดตามจากคุณยานีไหว้ครูค่ะหาก 24 เมษายนนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาวินิจฉัยให้ก็เชื่อได้ค่ะว่ากระบวนการของศาลอาจจะต้องเดินหน้าเร็วกว่าปกติเนื่องด้วยกรอบเวลาที่จะต้องประกาศรับรองสสตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญจะสิ้นสุดลงในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ค่ะแต่ถ้าศาลลงมติไม่รับนั่นเท่ากับว่ากกต.ก็จะต้องเดินหน้าต่อและเป็นไปได้ค่ะว่าผู้มีส่วนได้เสียจากวิธีการคิดคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ตามวิธีการและหลักเกณฑ์ของกกต.ก็อาจจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญกันอีกค่ะก็เดี๋ยวดูศาลรัฐธรรมนูญว่าเขาว่ายังไงถ้าเขารับเอาไว้ก็หมดเรื่องก็ไปมันจะช้ามันจะเร็วอะไรไงก็เป็นเพราะศาลไปรับไปเขาแล้วทุกอย่างมันก็ต้องหยุดไปแต่ถ้าศาลไม่รับกกต.ก็ต้องชี้เสียเองชี้แล้วถ้ามีคนร้องคือไปร้องกกต.ทีหลังไปร้องกับศาลก็ต้องรอคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 24 เมษายนนี้ว่าจะรับวินิจฉัยเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือไม่และเมื่อฟังรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายให้สัมภาษณ์แล้วประเมินได้ว่าหากรับไว้ก็ต้องติดตามกันต่อว่าศาลจะวินิจฉัยอย่างไรหรือถ้าศาลไม่รับวินิจฉัยแล้วกกต.ก็ต้องเดินหน้าต่อและหากยังคงมีผู้เห็นต่างก็สามารถไปยื่นร้องต่อศาลได้จากรายงานข่าวที่ว่าวงประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะเล็ก 4 คนยังมีความเห็นต่างทั้งควรรับและไม่ควรรับพิจารณาวินิจฉัยวิธีคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือ Party List และต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ในวันที่ 24 เมษายนก็น่าจะประเมินถึงแนวทางความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะใหญ่ครบทั้ง 9 คนได้ว่าไม่น่าจะต่างกันมากนักแต่สุดท้ายสิ่งที่ชี้ขาดย่อมต้องยึดกับมติเสียงข้างมากและเหตุผลในการรับพิจารณาวินิจฉัยนั้นค่ะถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องไว้พิจารณาวินิจฉัยนั่นก็จะเท่ากับว่ากกต.ก็ต้องเดินหน้าดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายลูกซึ่งอยู่ในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายและผู้ใช้กฎหมายในทางปฏิบัติเพื่อคิดคำนวณจำนวนสสซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปเปรยถึงผลลัพธ์การคิดคำนวณว่าจะมีพรรคการเมืองอย่างน้อย 25 พรรคที่ได้รับการจัดสรรเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์แต่เงื่อนไขที่ต้องทำมากกว่าเดิมคือการชี้แจงรายละเอียดโดยเปิดเผยเพื่อลดข้อคอรหาค่ะหรือถ้าศาลรับไว้พิจารณาวินิจฉัยคำตอบที่ได้จากศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นที่คาดการณ์กันค่ะว่าคำวินิจฉัยของศาลจะชี้ว่าการคิดคำนวณของกกต.ยังไม่มีประเด็นปัญหาเรื่องอำนาจหน้าที่ของกกต.เกิดขึ้นส่วนกรณีข้อทักท้วงจากแต่ละฝ่ายก็เป็นแค่ข้อเสนอหรือความเห็นที่ยังไม่เกิดกรณีปัญหาเห็นต่างในอำนาจหน้าที่ของกกต.นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของเหตุผลที่ว่าไม่มีเหตุให้ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะผลลัพธ์ในทางปฏิบัติยังคงเดิมยกเว้นว่าศาลจะพิจารณาวินิจฉัยว่ากกต.มีอำนาจหน้าที่ในการคิดคำนวณตามหลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณของกฎหมายลูกที่ถอดความมาจากกฎหมายแม่ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นั่นเท่ากับว่าศาลได้รองรับการดำเนินการของกกต.ว่าชอบด้วยกฎหมายแต่โดยข้อเท็จจริงก็เชื่อกันว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่พิจารณาวินิจฉัยเรื่องภายในขององค์กรโดยเฉพาะกรณีที่ไม่ได้เกิดความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นและด้วยข้อสังเกตนี้จะเห็นว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติมองเห็นช่องทางรองรับด้วยการยื่นเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินคู่ขนานไปกับกกต.ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยเชื่อว่ากฎหมายแม่กับกฎหมายลูกกำลังมีข้อบัญญัติที่แย้งกันอยู่ทั้งที่เขียนและถอดความมาจากตัวอักษรเดียวกัน
ประเด็นที่น่าคิดต่อของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็มีอยู่ค่ะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในปี 2542 ชี้ว่าศาลไม่ได้มีอำนาจในการเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายแต่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในอดีตก็ต่างกับปัจจุบันค่ะโดยมาตรา 210 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมถึงวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจขององค์กรอิสระ ซึ่งประเด็นนี้นี่แหละค่ะที่กกต.อ้างอิงที่จะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ